โอ้ยเธอก็เสร็จฉันจนได้นะเนี่ยเฮ้ยเธอนี่มันร้ายกาจจริงๆเลยเตรียมตัวตายได้เลยหน่อยดิแกบังอาจนะนี่นะไอ้เจ้าคนปลิ้นปล้นลูกค้าที่ไหนจะเข้าร้านไปสั่งสอนมันให้เข็ดหลาบหน่อยสิลูกแม่จัดให้รับรองพวกมันจะจดจำไปอีกนานเลยนึกว่าฉันจะยอมให้เดินผ่านไปได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรองั้นก็ดีเลยมาลองกันสักตั้ง